ใจนะจะบอกไป ขโมยเดี๋ยวพี่บ้างเลย ของคุณคืออะไรอ่ะ เนี่ยผัดผงกะหรี่ ของผงกะหรี่ปลาหมึกใช่ไหม ใช่ แล้วมีอะไรอ่ะ
ยอด